ติดครับติดครับปลาตายครับน้ำเสียครับน้ำคลองขึ้นครับสวัสดีตอนเช้าครับทุกคนครับแล้วเช้าเราก็ได้เวลาออกมากู้รอบอีกแล้วนะครับช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะมากครับน้ำคลองน้ำขึ้นแรงครับหลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมา3 วันนะครับน้ำขึ้นเยอะมากเลยครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับน้ำคลองขึ้นเยอะมากครับชาวนาต้องนำกระสอบทรายมากั้นบนคันคลองเลยนะครับดูนะครับชาวนาลำบากครับช่วงน้ำมีก็น้ำเยอะเกินไปพอน้ำน้อยก็ไม่มีน้ำใส่ข้าวครับช่วงนี้คันคลองต่ำนะครับชาวนาต้องนำรถแบ็คโฮนะครับมาตักดินขึ้นมาเสริมคันเลยนะครับน้ำคลองเยอะมากเลยครับขึ้นเยอะจริงๆครับฝนก็ตกติดต่อกันเลยนะครับ3 วันครับดูสภาพครับสภาพคันคลองครับนี่ครับดูข้าวในนานะครับกำลังเขียวอยู่เลยนะครับข้าวยังไม่ทันตั้งท้องนะครับเรามากู้รอบกันต่อไปครับก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ครับสลิดครับน้ำคลองขึ้นปลาจะติดนะครับติดครับติดครับโอ้โหติดครับปลาช่อนปลาสลิดครับพอได้อยู่ครับพอได้อยู่มากู้รอบกันต่อครับติดครับติดครับ
ติดไหมครับลูกนี้เรามาดูกันครับติดครับติดครับได้ปลาสลิด3 ตัวครับก็พอได้อยู่นะครับเรามาดูกันเรื่อยๆครับเกือบจะหมดแล้วนะครับได้ปลาช่อนตัวนึงครับปลาช่อนครับปลาช่อนครับดูกันต่อไปครับติดครับสลิด3 ตัวครับก็พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับ มาดูกันครับลูกนี้จะติดไหมครับติดครับติดครับนี่ครับติดครับพอได้อยู่ครับดูครับปลาน็อกน้ำครับปลาลอยนะครับครับเราไปดูรอบอีกลูกหนึ่งนะครับลูกสุดท้ายครับ
ติดครับติดครับติดครับลูกสุดท้ายนะครับผลงานวันนี้ครับก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับดิบตัวสวยๆครับ